Salut, ça va? Aujourd'hui, nous allons regarder 10 expressions courantes avec le verbe mettre เราจะมาดู10สำนวนนะคะที่ได้ใช้บ่อยๆคู่กับกริยา mettre ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะverb mettre นะคะเป็นกริยาที่อยู่ในกลุ่มที่3ค่ะถ้าใครยังจำวิธีการผัน verb ตัวนี้ไม่ได้นะคะไปทบทวนกันได้เดี๋ยวโมใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description ของวิดีโอนี้เช่นกันค่ะซึ่ง verb mettre นะคะปกติแล้วเนี่ยจะมีความหมายที่เราใช้บ่อยๆนะคะอยู่ประมาณ3ความหมายค่ะอันแรกเลยนะคะก็คือจะแปลว่าวางนั่นเองค่ะอันนี้เรารู้เลย mettre แปลว่าวางนะคะยกตัวอย่างประโยคเช่นJe mets ton livre sur la table ฉันวางหนังสือของเธอบนโต๊ะค่ะความหมายถัดไปเนี่ยก็คือจะแปลว่าสวมใส่นั่นเองค่ะใช้กับเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ยกตัวอย่างเช่น Il a mis son chapeau เขาเนี่ยได้ใส่หมวกของเขาเห็นไหมคะหมวกก็เป็นสวมใส่เช่นกันค่ะอีกหนึ่งความหมายที่ได้ใช้บ่อยเช่นกันก็คือการบอกว่าทานั่นเองค่ะเหมือนทาครีมนะคะยกตัวอย่างประโยคเช่น Nous allons mettre de la crème solaireพวกเราจะไปทาครีมกันแดดนั่นเองค่ะ3ความหมายนี้เป็นความหมายที่เราได้ใช้บ่อยๆใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวเราจะมาดู10สำนวนที่ได้ใช้กับ verb mettre กันค่ะเริ่มต้นตัวที่1เลยนะคะตัวที่1เนี่ยได้เห็นบ่อยมากๆเลยก็คือ mettre à jour mettre à jour mettre à jour จะแปลว่าอัปเดตหรือว่าปรับปรุงนั่นเองค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะใช้กับพวกโปรแกรมนะคะในคอมพิวเตอร์ในโทรศัพท์ถ้าเราจะอัปเดตมันเราก็จะใช้คำว่า mettre à jour ยกตัวอย่างได้เลยนะคะโมอาจจะพูดได้ว่า je vais mettre à jour mon téléphone portable ฉันจะอัปเดตโทรศัพท์ของฉันอันนี้ก็อาจจะแปลว่าอัปเดตโปรแกรมนะคะด้านในนั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้นะคะโมแนะนำให้จำคู่กับคำนามของมันค่ะการอัปเดตเนี่ยเราจะใช้คำว่า la mise à jour la mise à jour ก็จะแปลว่าอัปเดตนะคะเป็นคำนามนั่นเองค่ะตัวที่2ค่ะอันนี้ได้ยินบ่อยนะคะเวลาที่เรากินข้าวที่บ้านก่อนที่จะกินข้าวเนี่ยเราจะต้อง mettre la table mettre la table ก็คือการจัดโต๊ะกินข้าวนั่นเองค่ะเป็นการเอาช้อนส้อมจานไปวางเพื่อจะเตรียมก่อนกินข้าวนะคะอันนี้จะไม่ได้หมายความว่ายกโต๊ะไปวางนะคะแต่จะเป็นการจัดโต๊ะอาหารค่ะ mettre la table เราก็จะได้ยินคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบอกให้น้องๆนะคะช่วยจัดโต๊ะโดยการ mettre la table นั่นเองค่ะสำนวนที่3นะคะก็คือ mettre les voiles คำว่า voile คำทีนะคะจะแปลว่าใบเรือก็ได้ถ้าสมมติเราไปล่องเรือนะคะแล้วเราบอกให้ mettre les voiles เนี่ยแปลตรงๆได้เลยว่าคือการจัดใบเรือนั่นเองค่ะแต่ว่า mettre les voiles จะเป็นสำนวนนะคะแปลว่าไปหรือว่าหนีไปก็ได้ค่ะคล้ายๆกับ partir ที่แปลว่าไปหรือว่า s'enfuir ที่แปลว่าหนีไปนะคะเพราะฉะนั้นใช้ได้หลายแบบนะคะจะใช้บริบทตรงๆคือการจัดใบเรือนะคะหรือว่าจะบอกว่าไปหรือหนีไปก็ได้เช่นกันค่ะสำนวนที่4นะคะอันนี้ก็ได้ยินบ่อยเช่นกันก็คือ mettre en ordre mettre en ordre ordre อันนี้จะแปลว่าลำดับก็ได้นะคะหรือจะแปลว่าคำสั่งก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น mettre en ordre อันนี้จะแปลว่าจัดระเบียบนั่นเองค่ะถ้าโมบอกว่า je vais mettre en ordre mon bureau ก็คือโมเนี่ยจะไปจัดโต๊ะทำงานของโมจัดให้เป็นระเบียบนะคะ mettre en ordre สำนวนที่5ค่ะอันนี้ก็คือ mettre en place mettre en place place เนี่ยจะแปลว่าสถานที่ตำแหน่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะก็เหมือนกับคำว่า place ในภาษาอังกฤษคล้ายๆกัน mettre en place ก็คือเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยไปจัดเตรียมให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะสมมติว่าเราได้ซื้อทีวีมาเครื่องหนึ่งนะคะแล้วเราจะเอาทีวีนี้นะไปติดตั้งจัดเตรียมนะคะเราก็สามารถบอกได้ว่า je vais mettre en place la télé ฉันจะเอาทีวีนี้ไปตั้งตำแหน่งนั้นไปจัดเตรียมนั่นเองค่ะสำนวนที่6ค่ะก็คือ mettre en marche mettre en marche ถ้าเราสังเกตดีนะคะคำว่า marche เนี่ยมันจะคล้ายกับกริยา marcher ที่แปลว่าเดินใช่ไหมคะ je marche ฉันเดินแล้วก็สามารถใช้ marcher คู่กับเครื่องจักรก็ได้เช่นกันแปลว่าเครื่องจักรนั้นทำงานได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย mettre en marche ก็จะแปลว่าเปิดเครื่องหรือว่าเริ่มต้นค่ะสามารถบอกว่าเปิดเครื่องจักรใดเครื่องจักรหนึ่งหรือว่าเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรพวกนี้ก็ได้เช่นกันค่ะยกตัวอย่างประโยคเช่น
il a mis en marche la machine à laver เขาผู้ชายเนี่ยได้เปิดเครื่องซักผ้านะคะ machine à laver ก็คือเครื่องซักผ้าเพราะฉะนั้นนะคะสามารถใช้ mettre en marche กับโปรเจกต์หรือว่ากับเครื่องจักรก็ได้เช่นกันค่ะสำนวนที่7ค่ะอันนี้นะคะก็คือ mettre fin อะไรสักอย่างค่ะคำว่า fin เนี่ยจะแปลว่าตอนจบใช่ไหมคะ mettre fin ก็คือการยุติสิ่งนั้นนั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่น il a mis fin à la réunion ก็คือเขาเนี่ยยุติการประชุมค่ะหรือว่า nous avons mis fin au projet พวกเราเนี่ยยุติโปรเจกต์นั่นเองค่ะ mettre fin ยุติอะไรสักอย่างค่ะสำนวนที่8ค่ะก็คือ mettre en avant mettre en avant คำว่า avant เนี่ยจะแปลว่าก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสำนวนนี้ก็คือการนำเสนอนั่นเองค่ะเหมือนเอาอะไรสักอย่างมาไว้ก่อนนะคะก็คือการนำเสนอสิ่งนั้นๆโดยเราจะสามารถเอาคำนามที่เราอยากจะไปวางเนี่ยข้างหลัง mettre เลยก็ได้ค่ะหรือจะวางด้านหลัง avant ก็ได้เช่นกันยกตัวอย่างเช่น il a mis en avant ce produit เขานำ product นะคะหรือผลิตภัณฑ์นี้มานำเสนอหรือว่าเราจะบอกว่า il a mis ce produit en avant ความหมายเหมือนกันค่ะก็คือเอาคำนามเนี่ยไว้หลัง mettre หรือว่าจะไว้หลัง avant ก็ได้ค่ะสำนวนที่9แล้วค่ะตัวนี้นะคะมีความหมายคล้ายกับตัวเมื่อกี้ตัวนี้ก็คือ mettre en lumière mettre en lumière lumière แปลว่าแสงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น mettre en lumière ก็คือเหมือนกับเอาอะไรสักอย่างไว้ด้านหน้าเช่นกันคือเหมือนฉายแสงให้มันค่ะซึ่งเราก็สามารถวางคำนามเนี่ยไว้ข้างหลัง mettre หรือว่าไว้ข้างหลัง lumière เหมือนกับตัว mettre en avant เลยนะคะคือความหมายคล้ายกันมากค่ะเพราะฉะนั้นโมสามารถพูดได้ว่า il a mis ce produit en lumière หรือว่า il a mis en lumière ce produit ความหมายก็จะเหมือนกับประโยคก่อนหน้านี้เลยค่ะสำนวนที่10ตัวสุดท้ายแล้วค่ะตัวนี้นะคะความหมายอาจจะไม่ต่างกับ2ตัวเมื่อกี้นะคะที่เราเพิ่งได้ดูกันไปมากนะตัวนี้จะหมายความว่าเน้นย้ำหรือว่าให้ความสำคัญค่ะสำนวนก็คือ mettre l'accent sur อะไรสักอย่างค่ะ mettre l'accent sur accent เนี่ยเราจะเคยเห็นกันแล้วก็คือยกตัวอย่างเช่น l'accent circonflexe จำได้ไหมคะก็คือสัญลักษณ์หมวกที่อยู่บนตัวอักษรนั่นเอง accent นี่คือเหมือนกับการแบบเน้นย้ำหรือว่าให้ความสำคัญค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ความสำคัญอะไรสักอย่างเนี่ยเราอาจจะพูดได้เลยว่า je vais mettre l'accent sur ce sujet ฉันเนี่ยจะให้ความสำคัญหรือเน้นย้ำหัวข้อนี้นั่นเองค่ะ mettre l'accent sur ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ10สำนวนกับ verbe mettre 10สำนวนนี้เป็นอะไรที่เราอาจจะได้ยินบ่อยๆได้ใช้บ่อยๆนะคะหรืออาจจะได้เห็นในข้อสอบด้วยเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมลองแต่งประโยคนะคะแล้วก็ลองนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะถ้าอยากจะลองแต่งประโยคสามารถเขียนไว้ให้ในคอมเมนต์ให้โมได้นะคะแล้วเดี๋ยวโมจะมาดูให้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ merci d'être là à bientôt